คุณอยู่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์สวัสดีครับอยู่กับแบงค์เช่นเคยนะครับกับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ครับกับ Rapiter.net นั่นเองนะครับหายกันไปนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับจริงที่หายไปไม่ได้มีอะไรครับงานยุ่งมากครับงานดิจิทัลเอเจนซี่งานเยอะมากแต่ช่วงนี้ก็คือพอมันตารางเข้าที่เข้าทางแล้วก็เลยมาทำรีวิวใช้เงินเป็นต่อเนาะก็จริงๆครับวันนี้ก็คือเราจะมารีวิวเรื่องของพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิครับจริงๆเราตอนแรกที่จริงเราอยากได้เราซื้อพัดลมใช่ปะเราอยากซื้อพัดลมตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือพัดลมตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ยครับจะไว้เขาเรียกอะไรไว้ที่ใต้โต๊ะทำงานต้องบอกก่อนว่าจริงๆบ้านเราคือปกติเราทำงานจากที่บ้านนะครับก็คือทำงานในห้องนอนจริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันมีอะไรมีโต๊ะทำงานในห้องนอนอะไรเงี้ยซึ่งห้องนอนเราจริงๆห้องนอนของเราพอมันเป็นอยู่ทางทิศตะวันตกเนาะซึ่งข้อเสียของบ้านที่อยู่หรือห้องที่อยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ยก็คืออากาศมันจะร้อนมากช่วงบ่ายแม้กระทั่งว่าขึ้นมาตอนคืนแล้วก็ยังร้อนอยู่ดีมันจะร้อนแบบอบๆเนาะต่อให้มีแอร์เนี่ยสู้ได้ไหมแอร์เปิดกลางคืนปุ๊บมันไม่ได้แบบว่าเปิดปุ๊บเย็นฉ่ำปั๊บทันทีแล้วแอร์เราเป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งคือถึงประมาณแบบ20-30 นาทีมันแบบจะค่อยๆเย็นขึ้นเนาะช่วงประมาณ10 นาทีแรกยังรู้สึกอบอ้าวอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วทำให้รู้สึกว่าแล้วตรงที่เรานั่งทำงานมันเป็นเขาเรียกอะไรจุดที่ไม่ค่อยโดนแอร์ไม่หล่นใช้คำว่าแอร์ไม่มาโดนใส่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหาพัดลมตัวเล็กๆที่เหมือนเป็นพัดลมตั้งโต๊ะหรือตั้งพื้นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับไว้เป่าที่ขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกให้มันเย็นขึ้นแต่พอเขาเรียกอะไรพอเขาเรียกตอนแรกเราก็หาจากในเน็ตก่อนใช่ป่ะมันก็มีหลายรุ่นนะราคาตั้งแต่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยราคาไม่แพงตัวเล็กๆแล้วก็ดูไปดูมากลายเป็นว่าเราได้เป็นเขาเรียกอะไรได้เป็นพัดลมของมูจิเนาะซึ่งเราไม่ใช่พัดลมธรรมดาไม่ใช่พัดลมตัวเล็กที่อยากได้ด้วยกลายเป็นมายังไงไม่รู้ก็คือได้ซื้อพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็เลยไปหารีวิวมาด้วยจริงๆก่อนจะซื้อเราหารีวิวมาพอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าหาไปหามาไม่มีคนรีวิวพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิเลยมีน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าซื้อมาละไหนๆก็ซื้อมาละก็ทำคอนเทนต์ไปเลยด้วยละกันว่าเฮ้ยใช้ดียังไงเป็นยังไงบ้างซึ่งพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิราคาก็เอาเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยเรามาดูว่ามันแตกต่างจากพัดลมทั่วๆไปยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งอันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราซื้อพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิครับอันนี้เราซื้อมาจากในออนไลน์เนาะจริงๆเราไปดูหน้าร้านเราไปดูตัวโชว์มาซึ่งมันก็รู้สึกว่ามันน่ารักตอบโจทย์อะไรเงี้ยแล้วมันสีขาวมันรู้สึกมินิมอลแล้วอันนี้เป็นคนมินิมอลด้วยก็เลยซื้อมาแต่ว่าราคาหน้าร้านไม่ดีเท่ากับราคาออนไลน์เลยซื้อ Lazada ที่เป็นร้านสมอลของมูจิมาก็ได้ราคาดีกว่านะคอนเซ็ปต์ใช้เงินเป็นเลยเราใช้เงินอะไรที่เซฟที่สุดถึงแม้จะเป็นราคาเดียวกันคุณภาพเหมือนกันก็ตามเราพูดถึงเรื่องแรกก่อนก็คือที่เราซื้อพัดลมมูจิมาพัดลมหมุนเวียนอากาศด้วยนะใช้คำว่าพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิเนี่ยชื่อรุ่นจริงๆมันคือ MJCIS 18 US แต่ไม่ต้องไปจำก็ได้พิมพ์ว่าพัดลมหมุนเวียนอากาศมูจิก็ขึ้นแล้วเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบมีไม่กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจุดเด่นอันแรกเลยที่เรารู้สึกตกหลุมรักมันแล้วรู้สึกเราชอบมันตั้งแต่แบบใช้พัดลมหมุนเวียนอากาศก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะตัวเล็กๆซึ่งจุดเด่นแรกๆที่เห็นเลยตอนไปดูที่ตัวโชว์จริงๆด้วยก็คือมันเป็นพัดลมที่หมุนแนวนอนได้ระดับ360องศาแล้วก็แนวตั้งอีก90องศาเว้ยก็คือหมายความว่ายังไงถ้าคุณแบบว่าเปิดให้มันหมุน360องศากับแนวตั้ง90องศาคือพัดลมตัวเนี้ยมันจะหมุนพูดง่ายคือมันจะหมุนเป็นครึ่งวงกลมได้มันจะกระจายอากาศเป็นครึ่งวงกลมได้คือหมุนพัดไปแบบเป็นครึ่งวงกลมหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยเป็นครึ่งวงกลมได้เลยเนาะแต่บางคนบอกว่าคุณแบงค์แล้วมันล็อกได้ไหมมันล็อกองศาได้ไหมจริงๆมันล็อกได้นะมันมีปุ่มให้ปรับระดับองศาได้ด้วยที่หมุนในแนวนอนได้ที่90 120 180 360พูดง่ายคือแบบว่าสายนิดนึงสายสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สายแบบหมุนแนวนอน360เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แนวตั้งก็จะปรับได้ที่45กับ90องศาก็คือแนวตั้งคือตอนที่มันเชิดหน้าขึ้นเข้าใจใช่ปะพอมันเชิดหน้าขึ้นหมายความว่าให้มันเชิดแบบ45องศากับ90คือแบบตั้งตรงๆไปเลย
พูดง่ายคือเราก็ปรับตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนเนาะด้วยความที่ว่ามันเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศจริงๆเราไม่ได้คุ้นคอนเซปต์เรื่องของพัดลมหมุนเวียนอากาศเท่าไหร่เว้ยแต่พอไปหาข้อมูลนะมันก็มีจุดเด่นหลายๆอย่างเนาะที่ทำให้เฮ้ยพัดลมเนี่ยมันเป็นที่ตอบโจทย์ละกันซึ่งจุดเด่นอย่างที่เราบอกไปคือพอมันหมุนได้ระดับแบบเป็นครึ่งวงกลมอ่ะปริมาณเป็นครึ่งวงกลมปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันจะช่วยกระจายอากาศได้เป็นอย่างดีเนาะอย่างที่เราบอกไปตรงนี้นะครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่สองมีคนบอกว่าคุณแมงแล้วมันปรับด้วยมือได้ไหมมีจ้าเป็นจุดเด่นแบบที่สองเหมือนกันเราสามารถปรับล็อกได้ด้วยมือได้นะคือมันไม่ได้แบบปรับที่ปุ่มแล้วก็ต้องแบบว่าหยุดที่ปุ่มอะไรอย่างเดียวก็คือเราสามารถใช้ระบบแมนนวลบางคนถนัดแบบแมนนวลใช้มือได้อะไรอย่างเงี้ยครับนอกเหนือจากการปรับองศาด้วยการกดปุ่มแล้วอ่ะมันก็ปรับด้วยมือได้ให้แบบอยู่นิ่งๆแต่ว่าปรับด้วยมือไปตามองศาที่เราต้องการเช่นเอาเชิดหน้าขึ้นเท่านี้หมุนซ้ายหมุนขวาในแนวนอนเท่านี้แต่ก็ต้องทำเบาๆเนาะซึ่งวิธีการปรับมันก็ไม่ยากเช่นมันจะมีไฟให้กดใช่ไหมปุ่มเขาเรียกปุ่มกดพอเรากดปุ่มที่เป็นแสดงสถานะของการหมุนองศาให้มันปิดทั้งแบบแนวนอนแนวตั้งใช่ปะมันก็จะหยุดใช่ไหมพอมันหยุดปุ๊บเราก็ค่อยใช้มือปรับได้กดลงมาได้หันซ้ายหันขวาได้อันนี้ครับก็คือทำให้มันเป็นพัดลมแบบนิ่งๆแบบปกติได้เลยเหมือนกันเนาะซึ่งตรงนี้เราชอบใช้โหมดนิ่งๆเนี่ยครับเราชอบใช้แบบช่วงที่อากาศร้อนๆแล้วก็นั่งทำงานที่โต๊ะจริงๆเราก็เปิดแอร์ไปด้วยนะเปิดแอร์แต่อย่างที่บอกไปว่าโต๊ะทำงานเรามันเป็นแบบมันอยู่ใต้แอร์ถ้าไม่มีพัดลมตัวนี้ที่เป่าจากแอร์มาปุ๊บมันก็จะค่อนข้างอบร้อนๆระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สะดวกดีเหมือนกันสำหรับแมนนวลก็สะดวกดีเนาะแล้วก็มีจุดเด่นอีกก็คือตั้งเวลาให้ปิดอัตโนมัติได้ด้วยจ้า2 4 8 ชั่วโมง2หรือ4หรือ8ชั่วโมงแล้วก็ปรับระดับความแรงลมได้3ระดับแล้วก็จุดเด่นเขาอีกอย่างคือเสียงมันเงียบอันนี้เงียบจริงก็คือใครที่ชอบเปิดพัดลมก่อนนอนอย่างเราเนี่ยคือเราชอบแบบเปิดพัดลมก่อนนอนเหมือนกันแล้วก็หรือบางทีชอบเปิดพัดลมแล้วก็ลืมปิดไว้บ่อยๆอย่างเงี้ยก็สามารถให้ตั้งเวลาถอยหลังแบบอัตโนมัติได้เนาะเราสามารถเลือกแบบ2 4หรือ8ชั่วโมงก็ได้ก็จะมีปุ่มให้กดเหมือนกันว่าถ้ากดที่8ชั่วโมงอีก8ชั่วโมงหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปิดเองแบบอัตโนมัติเนาะส่วนเรื่องของความแรงของพัดลมก็มีให้เลือกแบบ3ระดับแบบทั่วๆไปก็คือแบบ1คือเบาสุดใช่ปะส่วนตัวเบอร์1เราก็ไม่ค่อยใช้เบอร์นี้เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกเบาไปมันเบาคือต้องบอกก่อนว่าพัดลมหมุนเวียนอากาศมันความแรงมันจะไม่เท่ากับเขาเรียกอะไรพัดลมแบบที่ตั้งแบบอยู่เฉยๆแล้วกดถึงระดับเบอร์3อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเทียบกันยากนิดนึงแล้วเนี่ยคือขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะมันแบบขนาดประมาณนึงคือพัดลมขนาดเล็กซึ่งพอเบอร์1คือมันอ่อนไปสำหรับเราอ่อนไปค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าไม่มีความสะใจใดๆนะครับแต่ว่าเบอร์2เนี่ยก็เรียกว่าแรงขึ้นมาอันนี้เราชอบใช้ในตอนนอนเพราะว่าเราเปิดแอร์นอนด้วยใช่ปะก็เปิดแอร์นอนไปด้วยแล้วก็ใช้เบอร์2เนี่ยมันทำให้รู้สึกเขาเรียกการกระจายอากาศของห้องมันดีมากๆยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ไม่เย็นเกินไปสุดท้ายเบอร์3ในเบอร์แรงสุดเหมือนกันก็คือชอบให้แบบว่าใช้ตอนต้องการอากาศหมุนเวียนอากาศอย่างรวดเร็วนะครับคือตอนที่เราเปิดแล้วแอร์เย็นไม่ทันใจคือเปิดอันนี้ร่วมเข้าไปด้วยเนาะใช้กับองศาที่เหมาะสมอะไรพวกเนี้ยครับก็คือทำให้ห้องเรามันเย็นมากขึ้นเนาะก็แน่นอนอย่างที่เราบอกไปว่าความแรงของลมมันอาจจะไม่แรงเท่ากับพัดลมตั้งโต๊ะปกติโดยเฉพาะยิ่งคุณเอาไปเทียบกับพัดลมตัวที่ใหญ่กว่าด้วยเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมเพราะว่าขนาดใบพัดก็ไม่เหมือนกันแหละถูกปะแต่ว่าเขาเรียกว่ามันก็ยังเป็นพัดลมที่ใช้งานได้จริงเรียกว่าใช้งานได้จริงเป็นแรงพัดลมที่ใช้งานได้จริงนะไม่เหมือนเครื่องฟอกอากาศที่เครื่องฟอกอากาศไดสันของเราที่มันไม่มีใบพัดที่มันเป็นรุ่นก่อนใช่ปะที่มันเป็นรุ่นแบบแท่งๆใช่ไหมแล้วก็หมุนใช่ปะเคยคิดเหมือนกันว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยดีมันเป็นลมหมุนออกมาได้ด้วยอะไรเงี้ยเปิดเบอร์ประมาณ8-9อะไรเงี้ยเสียงดังมากแล้วก็ลมก็คือเบารู้สึกแบบว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศดีแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะแบบเทียบไม่ได้เทียบไม่ได้อยู่แล้วก็คือแต่พัดลมอันนี้ก็คือมันก็เป็นพัดลมนั่นแหละคือเรียกว่าแรงลมน่าใช้ได้เลยแต่ว่าต่อให้เราเปิดเบอร์3แล้วนอนเนี่ยจริงๆเราชอบเปิดเบอร์2นะแต่ว่าต่อให้เปิดเบอร์3ก็ได้ยินเสียงเขาเรียกว่าเสียงเงียบค่อนข้างเงียบพอสมควรคือสำหรับเรานะนอนได้ไม่มีปัญหาอะไรเรารู้สึกว่าไม่ได้มีการรบกวนใดๆจากเรื่องเสียงค่อนข้างเงียบเลยยิ่งเบอร์2ก็ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เนาะต่อมาก็คือจุดเด่นของเขาก็คือเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ
นำไปปรับใช้ได้ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ใช้กับน้ำมันหอมระเหยได้ด้วยเพราะว่าจริงๆมูจิเขาก็มีขายหลายอย่างใช่ไหมน้ำมันหอมระเหยก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะเขาจะมีแผ่นที่ไว้สำหรับติดอยู่ข้างหน้าของกระจังมันจะเป็นตรงกระจังตรงนั้นแล้วก็แปะเข้าไปได้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้รู้สึกว่าเราใช้ดิฟฟิวเซอร์ทั่วๆไปอยู่แล้วที่เป็นก้านไม้ปักๆอะไรเงี้ยมันก็หมุนอยู่แล้วเราไม่อยากใช้เข้าไปขี้เกียจเปิดแกะเปิดอะไรพวกเนี้ยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับเราแต่ว่าไอ้เรื่องเคลื่อนย้ายอะไรพวกเนี้ยคือเคลื่อนย้ายค่อนข้างง่ายเนาะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 3.35 กิโลอันนี้ก็ดูจากแฟกต์ชีทเนาะแล้วก็ทำให้เขาเรียกอะไรเคลื่อนย้ายสำหรับเราคือมันก็ยกไม่ยากมันยกง่ายในระดับหนึ่งเนาะซึ่งเขาเรียกอะไรพัดลมหมุนเวียนอากาศนำไปปรับเขาเรียกไปปรับใช้ได้หลายแบบเนาะก็คืออันดับแรกก็คือไปใช้หมุนเวียนอากาศแต่เราจะบอกอีกทีว่าการใช้หมุนเวียนอากาศมันใช้ยังไงคุณแบงค์หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราบอกอีกทีนะก็คือทำให้อากาศเย็นไวขึ้นเนาะสำหรับเราก็คือแบบถ้าเปิดแอร์พร้อมกับเปิดพัดลมหมุนเวียนอากาศบอกว่าถ้าเปิดแบบพัดลมทั่วไปมันก็เย็นไหมคุณแบงค์ก็ใช่แต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ามันต่างจากพัดลมทั่วไปยังไงตรงนี้เนาะแล้วก็นำไปปรับใช้เป็นพัดลมขนาดเล็กที่ตั้งโต๊ะจ่อที่ตัวก็ได้อันนี้เราก็ทำมาเป็นเหมือนกันหรือว่าบางคนเอามาเป่าผ้าแห้งในเวลาที่ตากผ้าในรถตอนแรกเราไม่คิดจะใช้หรอกเพราะเราก็อ่านแฟกชีตมาใช่ปะเขาบอกว่าให้เอามาใช้เป็นที่ตากผ้าในร่มก็ได้นี่ก็เลยแบบว่าฉันก็เปิดพัดลมธรรมดาก็ได้ป่ะถ้าตากผ้าในร่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้ใช้จริงอินแบบนี้ก็สะดวกดีนะเพราะว่ามันไม่ต้องลากเขาเรียกอะไรเนื่องจากตัวมันเล็กพอตัวมันเล็กปุ๊บเราไปลากไว้ตรงใกล้ๆเขาเรียกใกล้ๆราวตากผ้าที่เอามาตั้งในที่ร่มได้มันเหมือนพัดลมตัวใหญ่ที่แบบว่าพัดลมตัวใหญ่ของเราสายมันจะสั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยลำบากในระดับหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าใช้กับน้ำมันหอมระเหยเพื่อกระจายกลิ่นให้ห้องมันหอมได้ด้วยเนาะอันนี้ซึ่งมันพัดลมตัวนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเรามาดูว่าพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิเนี่ยเหมาะกับใครบ้างเนาะแล้วก็มาแอพพลายใช้อะไรกับยังไงได้บ้างนะข้อแรกเลยเหมาะกับคนที่เขาเรียกอะไรต้องการพัดลมตั้งโต๊ะที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะแล้วก็หมุนได้แนวนอน360องศาแนวตั้ง90องศาเนาะคือคนที่มองหาพัดลมตั้งโต๊ะขนาดเล็กหรือวางพื้นนะตอนแรกคือเราก็มองหาแค่นี้จริงๆนะมองหาที่แบบว่าใช้มือปรับแมนนวลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้แบบพัดลมตัวใหญ่ที่มันย้ายยากๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้เรียกพัดลมหมุนเวียนอากาศมูจิก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเหมือนกันเนาะถ้าแน่นอนว่าต้องการแค่พัดลมตั้งโต๊ะแบบตัวเล็กๆธรรมดาก็เลือกแบรนด์อื่นดีกว่าไหมเพราะว่าเนื่องจากราคาเนาะอันนี้บอกก่อนราคามัน 2,000 ราคาเต็มมัน 2,490 ใช่ไหมซึ่งถ้าแบรนด์อื่นรุ่นอื่นราคามันหลักร้อยเองใช่ปะถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่ต้องการพัดลมหมุนเวียนอากาศเขาเรียกอะไรพัดลมที่หมุนได้ในแนวนอนถึง360องศากับแนวตั้งอีก90องศาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะตัวเลือกในตลาดมีไม่เยอะใช่ว่ามีไม่เยอะเราลองไปหาดูแล้วก็จะมีคู่แข่งอย่าง Iris Oyama เนาะชื่อรุ่นว่ารุ่นวูซูรุ่น KCF SD S15T อะไรเงี้ยซึ่งก็ยาวมากแต่ว่าพิมพ์พัดลมอากาศ Iris Oyama ก็ได้ที่หน้าตามันจะเขาเรียกอะไรมันจะใกล้เคียงกันความสามารถใกล้เคียงกันแต่อันนั้นเขาจะมีสีหลากหลายกว่าเนาะแต่ว่าเราชอบดีไซน์ของมูจิมากกว่าจริงๆตอนแรกก็แบบแบบไหนดีราคาก็ใกล้กันมากด้วยไม่ต่างกันเท่าไหร่ใช่ว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เราชอบดีไซน์ของมูจิมากกว่าก็เลยรู้สึกว่านั่นก็เลยแบบเลือกของมูจิมานั่นเองเนาะแล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการหาพัดลมที่ช่วยกระจายความเย็นในห้องแอร์ได้รวดเร็วทันใจมากขึ้นอันนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคีย์เลยของพัดลมอันนี้ที่รู้สึกว่าเราชอบเนาะใครที่อยู่ในบ้านเรียกว่าร้อนๆอยู่ในห้องร้อนๆแล้วกันเปิดแอร์แล้วยังไม่เร็วทันใจอย่างห้องของเราอย่างที่เราบอกไปมันอยู่ที่ทางตะวันตกอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งทำงานอยู่เรียกใต้แอร์มันตกในจุดเดียวเนาะเขาเรียกทำให้อากาศมันไหลเวียนช้าถ้าได้พัดลมหมุนเวียนอากาศมาก็จะดีมากเนาะคือต้องบอกก่อนว่าปกติอากาศเย็นมันจะลอยลงต่ำใช่ปะพอมันลอยลงต่ำปุ๊บมันจะกองไปที่พื้นพูดง่ายๆพอมันกองไปที่พื้นเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าไอ้พัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิมันค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเราจะทำให้ห้องมันเย็นขึ้นได้เพราะว่าเราเอาพัดลมตัวเนี้ยที่เป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิไปวางจุดที่แอร์หล่นไว้แล้ววางตรงพื้นด้วยวางตรงพื้นเลยใช่ไหมวางตรงพื้นเลยเพราะว่าอากาศเย็นมันจะลอยลงต่ำใช่ปะเราก็ปรับให้เลือกเป็นแบบหมุน360องศาแนวนอนแล้วก็หมุนแบบแนวตั้งอีก90องศาพูดง่ายก็คือหมุนแบบครึ่งวงกลมเอาลมเนี้ย
ที่มันแอร์มันชอบหล่นอยู่ตรงนั้นจุดเดียวอะไรเงี้ยให้มันหมุนเวียนกระจายไปรอบห้องเป็นแบบแนวครึ่งวงกลมไปเลยซึ่งดีไหมสำหรับเราคือมันเย็นเร็วขึ้นค่อนข้างแบบเห็นชัดเจนสำหรับเรานะคนอื่นไม่รู้แต่ว่าสำหรับเรานะค่อนข้างโอเคเลยทำให้กระจายความเย็นแล้วก็ออกไปแบบทั่วห้องเนาะอันนี้คือแบบว่าพูดง่ายคือยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่รวมกับพัดลมที่พัดมาโดนตัวแบบไดเรกแหละแบบโดยตรงอะไรเงี้ยทำให้อากาศเย็นขึ้นจริงคือเมื่อก่อนอ่ะเราเปิดสมมติว่าเราตอนกลางคืนเนี่ย20:00เราขึ้นห้องนอนอะไรเงี้ยใช่ปะเราก็ส่วนใหญ่เราก็เปิดแอร์ไว้แต่ว่าเรายังไม่มานั่งทำงานด้วยซ้ำหรือว่ายังไม่มานั่งเล่นในห้องแอร์เพราะว่ามันร้อนมันอบห้องอย่างที่บอกห้องเรามันอยู่ทางทิศตะวันตกใช่ปะอย่างน้อยเราต้องรอเกือบประมาณ20-30 นาทีที่จะแบบว่าขึ้นมาอีกทีเพราะว่าบางทีเรามาเปิดไว้ก่อนใช่ไหมเราก็นั่งดูทีวีในห้องนั่งเล่นอ่ะก็นั่งดูไปเรื่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคือกว่ามันจะเย็นอ่ะมันใช้เวลาเรารู้สึกว่าอยากแบบกดปุ๊บแล้วก็ทำมันเย็นเร็วๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพัดลมตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าเราเปิดแอร์แล้วก็ต้องรอนานใช่ป่ะอันนี้ก็กลายเป็นว่าเราเปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมตัวเนี้ยให้มันหมุนกระจายเป็นครึ่งวงกลมอ่ะอย่างที่เราบอกจากแบบว่า20-30 นาทีเหลือประมาณ10 นาทีก็เย็นแล้วรู้สึกแบบ Amazing ดีใจ ดีใจที่แบบว่าไม่ต้องเปิดแอร์แบบเร่งสุดๆอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายคือมีพัดลมอากาศหมุนเวียนนะครับอากาศของมูจิเปิดร่วมกับแอร์ด้วยเนี่ยก็ทำให้อากาศในห้องเย็นเร็วขึ้นได้อย่างแบบจริงจังใช่ไหมว่าจริงจังเนาะยังเหมาะกับคนที่มองหาพัดลมแบบไม่ต้องการเป่าให้โดนตัวโดยตรงโดยเฉพาะเวลานอนเนาะอันนี้หลายๆคนเราว่าก็มีหลายคนเป็นคล้ายเราเหมือนกันก็คือเราอะถ้าสมมติเรายังไม่ได้นอนใช่ปะเราจะชอบมากให้พัดลมมันเป่าแบบเย็นๆเข้าตัวใช่ไหมเพราะว่ามันก็คือมันทำให้อากาศมันเย็นอะใช่ปะอากาศเย็นพื้นผิวอากาศสบายจริงๆเราเป็นคนที่เขาเรียกขี้ร้อนมากในระดับหนึ่งแบบเดิมแป๊บๆเดี๋ยวเหงื่อก็ออกแหละซึ่งเราชอบแบบพัดลมที่มันจ่ออะไรอย่างเงี้ยพอพัดลมจ่อโอเคมันก็ดี แต่เวลานอนมันจะกลับกันคือเนื่องจากเวลาเรานอนถ้าเราเอาพัดลมแบบที่จ่อแล้วมาจ่อตัวหรือว่าเป็นพัดลมแบบตั้งโต๊ะที่เท่าที่เป็นพัดลมแบบว่าที่มันแบบว่าปรับได้นิดหน่อยหรือว่าพัดลมแบบเหมือนทั่วๆไปที่มันหมุนองศาได้ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนก็จะจ่อตัวเราอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเรานอนทำให้เราแบบผิวแห้งหน้าแห้งอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาก็คือเจ็บคอเป็นไปได้เรานอนอ้าปากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันหนาวไปแล้วมันเย็นไปแล้วยิ่งเปิดร่วมกับแอร์อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบพัดลมที่ต้องการเป่าตัวแบบโดยตรงอันนี้ก็ตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าเราปรับองศาได้เองเนาะปรับแรงลมได้หรือแม้กระทั่งแบบว่าเราต้องการให้มันกระจายแบบหมุนทั่วห้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอหมุนทั่วห้องก็คือมันหมุนเป็นครึ่งวงกลมใช่ปะบางเวลาเท่านั้นที่จะแบบหมุนโดนแล้วก็แป๊บเดียวมันก็จะหมุนออกไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะปรับมุมที่ค่อนข้างอิสระได้เช่นให้มุมต่ำกว่านี้หันแบบเขาเรียกอะไร180 องศาไหมหรือหมุน360 องศาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นในเรื่องของการแบบองศาเนาะมันทำได้ค่อนข้างกว้างแล้วมุมมันค่อนข้างแบบกว้างมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าปรับดีๆอย่างเงี้ยก็มีการแบบเขาเรียกโอกาสจ่อโดนตัวก็คือจะน้อยมากๆเนาะทำให้เรารู้สึกว่าอากาศในห้องมันก็ยังเย็นสบายแต่ว่ามันไม่ได้แบบลมที่พัดมาโดนตัวเราแบบโดยตรงนั่นเองเนาะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วหมดแล้วว่าจุดเด่นมันมีอะไรบ้างเนาะเหมาะกับใครบ้างเหมาะคนชอบอะไรแบบไหนเนาะแต่ว่ามันก็มีข้อควรพิจารณาเหมือนกันเลยข้อที่แบบข้อเสียที่รู้สึกว่าเราใช้มาจริงๆใช้มาแบบอาทิตย์กว่าๆละเกือบ2 อาทิตย์แล้วรู้สึกว่ามันก็มีแบบจุดที่เหมือนกันนะอันแรกจุดแรกเลยคือไฟแสดงสถานะที่ปุ่มมันจ้านะใช่ไหมว่าจ้านะถ้าอยู่ในห้องมืดอะไรอย่างเงี้ยคือเราหาวิธีปิดอยู่แต่ว่ายังหาวิธีปิดไม่ได้หรือว่ามันปิดไม่ได้ไม่รู้เงี้ยพูดง่ายคือใครที่ต้องนอนในที่มืดสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิจะมีไฟแสดงสถานะอยู่ว่าเปิดอยู่ไหมใช้งานในเขาเรียกใช้งานในพัดลมเบอร์ไหนหมุนองศาระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาตดกดแล้วตั้งเวลาถอยหลังไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ถ้ามองแบบเขาเรียกอะไรไฟตอนไฟสว่างจ้าแบบปกติก็คือหมายถึงแล้วไฟแบบทั่วๆไปแสงสภาวะปกติมันก็ดูไม่จ้ามากมันก็ดูเป็นเรื่องปกติใช่ปะแต่พอเราปิดไฟให้มันมืดปุ๊บอะโหมันจ้าเอาเรื่องใช่ไหมมันจ้าเอาเรื่องนะมันจ้าเอาเรื่องแล้วบางทีมันไม่ได้มีแค่มันไม่ได้มีแค่ดวงเดียวมันมีกี่ดวง1 2 3 4 5ไฟสถานะคือไฟเปิดไฟบอกความแรงไฟองศาแนวนอนไฟองศาแนวตั้งไฟไฟเวลาปิดย้อนหลังโอ้โหมีทั้ง5กดมาแบบแสงนี้คือแบบเอาเรื่องเลยแต่ว่าโชคดีเหมือนกันว่าคือตอนโชคดีเหมือนกันว่าเราตั้งไว้กับเขาเรียกอะไรไว้กับพื้นใช่ป่ะแล้วเตียงเตียงเราเตียงยกสูงอยู่แล้วเตียงโครงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะแบบเขาเรียกอะไรโอกาสที่จะเจอแบบไฟแยงเข้าตาก็น้อยมากเพราะว่ามันคือพูดง่ายคือเวลาเรานอนปุ๊บก็นอนอย่างมากก็นอนหงายใช่ปะก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นแสงน้อยมากหรือนอนตะแคงก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าโอเคโชคดีแต่ถ้าใครแบบว่าเอาไปไว้บนโต๊ะที่แบบเป็นแบบในที่เป็นสายตาก็จะว่ารบกวนในระดับหนึ่งอันนี้คิดเองนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันตรงนี้แล้วข้อควรระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือข้อที่2ก็คือเมื่อเราชักปลั๊กออกแล้วเสียบเปิดใหม่เนี่ยมันจะลืมการตั้งค่าเดิมหมดเนาะไปยังค่า default แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรตอนที่เราเปิดครั้งแรกหรือเราชักปลั๊กออกแล้วเปิดใหม่มันจะมีค่าเขาเรียกว่ามันจะหมุนพัดลมมันจะหมุนรอบ1 ครั้งแบบด้วยเบาๆเนี่ยมันเหมือนค่าเซตรีเซ็ตค่า default พูดง่ายๆคือถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ยคาไว้เนาะต่อให้เปิดแล้วปิดใหม่ถ้าเราเสียบปลั๊กคาไว้ก่อนแล้วเปิดปิดใหม่แบบทั่วไปแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเปิดปิดด้วยวิธีการปุ่มกดทั่วไปเนี่ยพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิก็จะยังจดจำการตั้งค่าลากของเราเป็นล่าสุดเช่นเราปรับองศาไว้แบบนี้ความแรงลมไว้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจำคือเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นอันนั้นเลยก็รู้สึกว่าสะดวกไหมก็ดีใช่ปะพร้อมใช้งานเนาะแต่ถ้าคุณถอดปลั๊กออกเมื่อไหร่แล้วเสียบใหม่อันนี้เราเป็นนะก็คือแบบว่าบางทีเราย้ายจุดย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือบางคนแบบว่าชอบถอดปลั๊กออกมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแล้วอันนี้แล้วแต่นิสัยคนอะไรพวกนี้ครับแล้วเสียบต่อแล้วเราเสียบเข้าไปใหม่แล้วกดเปิดใหม่เนี่ยการตั้งค่ามันจะโดนรีเซ็ตไปยังค่าตั้งต้น default เว้ยซึ่งไอตอนรีเซ็ตที่มันรีเซ็ตค่าตั้งต้น default คือพัดลมมันเหมือนจะรีเซ็ตก็คือมันจะค่อยๆทยอยหมุนเป็นเครื่องวงกลมใช่ป่ะแล้วก็เปิดไฟทุกดวงในสถานะมันก็จะดูเหมือนติดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันจะเป็นในนี้ประมาณไม่เกินนาทีแล้วมันก็จะกลับมาแล้วเราค่อยมากดอย่างเงี้ยคือมันเป็นค่า default ของมันพูดง่ายคือเราก็ต้องมานั่งเขาเรียกอะไรนั่งตั้งค่าใหม่อยากได้องศาแนวนี้กดไปอยากได้พัดลมเบอร์นี้กดใหม่อะไรพวกเนี้ยมันก็จุกจิกระดับหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็เขาเรียกว่ามันไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียร้ายแรงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความสะดวกมากกว่าละกันเนาะแล้วก็เนื่องจากพัดลมตัวนี้มันตัวเล็กเนาะขนาดไม่ได้ใหญ่มากโอกาสในการย้ายที่พัดลมมันเกิดขึ้นได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเมื่อเราย้ายที่เราก็ต้องชักปลั๊กไปแล้วไปเสียบใหม่มันก็แบบว่ามันก็จุกจิกระดับหนึ่งต่อมาข้อจุกจิกยังมีอีกแล้วจ้าก็คือเมื่อเราปรับองศาด้วยมือแบบแมนนวลเนาะเมื่อเราปรับองศาด้วยแบบแมนนวลไว้ก่อนก็คือให้มันอยู่นิ่งๆใช่ปะแล้วให้กดปุ่มให้มันสายตามองศามันจะสายจากค่าองศาที่เราปรับไว้เป็นแบบแมนนวลเว้ยคือหมายความว่ายังไงคือหมายความว่าเมื่อเราปรับองศาเป็นแมนนวลด้วยมือของเราเองเช่นเราปรับองศาให้เป็นเขาเรียกอะไรหันไปทางซ้าย45องศาใช่ไหมประมาณเนี้ย30องศาอะไรพวกเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าถ้าเราจะปรับให้มันปรับหมุน180องศาแบบเขาเรียกแบบออโต้ใช่ปะมันจะกลายเป็นว่ามันจะหมุนจาก180องศาจากที่เราหันไปแล้ว45องศาตรงนั้นพวกนี้คือพอมันหันปุ๊บ180องศาก็คือมัน memorize หรือมันจำจากค่าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมันจับจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าค่าที่มันควรจะหมุน180องศาจริงๆมันควรจะเป็น180องศาที่มันตั้งค่าตั้งแต่แรกใช่ปะแต่ว่ามันหมุน180องศาจากที่เราหันไปแล้ว45องศาอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ตรงเว้ยเพราะมันแบบว่าอย่างนี้ก็จะแบบอ๋อเอาเรื่องอยู่เหมือนกันรู้สึกว่างั้นต้องทำยังไงคุณแมงอะไรอย่างเงี้ยคือจากที่เราใช้งานมาใช่ปะมันก็เลยกลายเป็นว่าวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆก็คือปรับด้วยแมนนวลก่อนที่เราจะเปิดแบบเปิดองศาให้เป็นออโต้อะไรพวกนี้ที่เราปรับไว้ก็คือ
เราใช้อันนี้เราใช้ประจำเนาะก็คือปรับว่าองศามันควรจะอยู่ตรงไหนก็คือให้ดูจากสายไฟเพราะว่าสายไฟมันจะไม่มีการขยับเลยเว้ยพูดง่ายคือสายไฟกับหน้าพัดลมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันสายไฟมันอยู่ข้างหลังนะพูดง่ายใช่ปะหน้าพัดลมมันอยู่เห็นที่ฝั่งนึงก็คือพูดง่ายคืออันนั้นคือเป็นค่า default ของมันอยู่แล้วกดหน้าลงไปให้มันแบบเป็นแนวนอนปกติอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการที่เราสมมติเราอยากจะกลับมาใช้พวกเขาเรียกอะไรกลับมาใช้พวกองศาหลังจากที่เราปรับแมนนวลไปแล้วคือเราต้องปรับให้มันตรงอีกทีหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาเปิดแมนนวลอีกครั้งหนึ่งจะได้แบบว่ามันก็มันก็ไม่จุดด้อยขนาดนั้นแต่มันก็เป็นเรื่องจุกจิกพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยปรับแมนนวลก็ปรับแบบเบาๆเนาะเครื่องมันจะอยู่กันเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าข้อสุดท้ายของความที่เรารู้สึกว่ามันข้อควรพิจารณาละกันก็คือมันไม่มีรีโมทไว้แกต้องปรับที่ฐานพัดลมเท่านั้นซึ่งหมายความว่าไงคือมันการที่พัดลมมันไม่มีรีโมทมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมใช่มันไม่ใช่เรื่องแปลกคือพัดลมตัวใหญ่16 นิ้ว18 นิ้วอะไรพวกเนี้ยอันนั้นมันก็เราก็ไม่เถียงใช่ป่ะเพราะว่าถ้ามันไม่รีโมทคือเราก็แบบแมนนวลใช้มือแบบบางคนอาจจะแบบปุ่มกดอาจจะอยู่ข้างบนหรือใช้พูดตรงๆใช้เท้าก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นพัดลมขนาดเล็กปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งไว้ก็คือราคามันสำหรับเราถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะ2490อย่างเงี้ยคือปุ่มกดต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างเล็กนะคือแล้วมันอยู่ที่ฐานพัดลมแล้วเนื่องจากพัดลมมันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วฐานมันก็ประมาณหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าปุ่มกดค่อนข้างเล็กอันนี้เรื่องจริงนะมันเล็กมันดูมินิมอลมากอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ารวมกับที่เราตั้งวางบนพื้นเอาไว้อะครับแล้วเราจะปรับอะไรสักอย่างเราต้องก้มนะต้องก้มเพื่อไปปรับแรงลมองศาต่างๆด้วยนิ้วของเราเองใช่ป่ะคือถือว่าลำบากอยู่ในระดับหนึ่งแล้วลำบากกว่าเดิมอีกถ้าพัดลมเนี่ยมันหมุนอยู่คือบางคนมันหมุนแล้วทำไมมันหมุนปุ๊บมันก็หมุนตามไงเพราะว่ามันอยู่ที่ฐานพัดลมฐานพัดลมมันก็หมุนด้วยฐานพัดลมที่มันอยู่แล้วมันก็หมุนเอาแล้วคราวนี้ก็แบบจะกดให้มันโดนเนี่ยมันก็จุกจิกมันข้อจุกจิกระดับแบบอันนี้รู้สึกว่าสุดระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเมื่อเอาไปเทียบกับพัดลมหมุนวิทยากาศของอีกค่ายก็คือ Iris Oyama เนี่ยรุ่นวูซูรุ่นที่เราบอกไปเนี่ยเป็นราคาใกล้เคียงกันเลย2,000 กว่าบาทพอๆกันนะไม่ต่างกันมากอันนั้นเขามีรีโมทให้ด้วยเว้ยก็หวังว่าพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิในรุ่นถัดไปก็อยากให้มีพัดลมเหมือนของคู่แข่งบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเราต้องก้มลงไปปิดก็คือถ้าคนตั้งวางบนโต๊ะอาจจะแบบรู้สึกไม่หงุดหงิดเท่าอันนี้เราวางบนพื้นเลยเราก็ใช้เป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศเราต้องแบบก้มไปแล้วนี่คือคนตัวสูงไงก็แบบก็ก้มเรามาพูดถึงเรื่องราคาเนาะว่าเฮ้ยพัดลมหมุนเวียนอากาศของมูจิเนี่ยราคาเท่าไหร่หาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะก็จริงๆราคาเต็มของทั่วๆไปจะอยู่ที่2,490 บาทซึ่งแน่นอนว่าตัวแบงก์เองผู้เขียนเองเนี่ยจะไม่เคยซื้อของราคาเต็มเราจะต้องซื้อของในราคาที่ลดแล้วเท่านั้นให้เข้าคอนเซปต์ใช้เงินเป็นนะครับก็คือเราซื้อที่เป็น Lazada เนาะซึ่งเป็นร้านมอลที่มูจิจะจัดจำหน่ายเองอย่างเป็นทางการเนาะได้ในราคา 2,100 xx ประมาณนี้ใช่ว่าจำหน่วย2ดิจิตท้ายไม่ได้แต่ว่า 2,100 ประมาณ 2,100 บาทนะใช้คูปองเรียบร้อยส่งฟรีด้วยก็ส่วนที่เขาเรียกว่าใครสะดวกซื้อที่ไหนบ้างเราก็แนะนำว่าให้ซื้อผ่านช่องทางที่มูจิจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นร้านออนไลน์เนาะก็จะเป็น Lazada ของ Last Mall ของมูจิเองนะครับเซ็นทรัลออนไลน์เนาะอันนี้ในเซ็นทรัลออนไลน์ก็คือเป็นของมูจิเองเหมือนกันก็บางทีต้องดูดีๆนะเพราะว่าบางทีเซ็นทรัลบางทีจะมีคูปองพิเศษเหนือกว่าช่วงของพวก Lazada อีกต้องดูเป็นช่วงเวลาไปนะครับแล้วก็พวกการสั่งผ่าน Delivery ผ่าน GrabMart อันนี้ก็คือเหมือนไปซื้อหน้าร้านแหละแต่ว่าเป็น Delivery ผ่าน GrabMart ตรงนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือหน้าร้านมูจิทั่วประเทศเลยแล้วก็จริงๆเข้าไปลองเล่นได้เขามีตัวโชว์นะรู้สึกว่าเป็นตัวที่เขาเรียกตัวโชว์น่าจะมีทุกสาขาเพราะว่าเขาค่อนข้างเหมือนโชว์ตัวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีเข้าไปดูโหมดตรงพัดลมจริงพัดลมของมูจิมีหลายอย่างมีพัดลมพกพาด้วยใช่ปะอันเล็กๆแล้วก็เป็นพัดลมแบบว่าที่มันแบบไม่ใช่เป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศเป็นพัดลมตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเล็กๆแล้วก็พัดลมหมุนเวียนอากาศตัวนี้เลยเนาะของมูจิเนี่ยก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างโอเคแล้วก็ค่อนข้างประทับใจกับการซื้อพัดลมหมุนเวียนอากาศ
ของมูจิเนาะเป็นตัวแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าทำไมเราต้องซื้อพัดลมหมุนอากาศที่ตัวเล็กขนาดนี้แต่ราคาเนี่ยคือซื้อพัดลมราคาปกติได้ประมาณ2ตัวครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ประมาณนึงอ่ะใช่ว่าประมาณนึงเลยอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างประทับใจใช้คำว่าค่อนข้างดีให้ความรู้สึกดีก็คุ้มค่ากับเงินที่ซื้อไหมสำหรับเราก็คือค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็เปิดใช้ทุกวันใช้ว่าใช้ทุกวันจริงๆใช้วันนี้ใช้จริงใช้อะไรก็แนะนำว่าอันนี้แล้วแต่คนว่าสนใจซื้อไหมอะไรยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Rapiter.net ครับกับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ